จิ๋วแต่แจ๋วหุ่นยนต์สัตว์เลี้ยง4ขารูปร่างคล้ายน้องหมาเป็นหุ่นยนต์ตัวล่าสุดที่ถูกคิดค้นโดยสถาบันเทคโนโลยีแมสซาชูเซตส์ที่มีชื่อว่ามินิชีต้าเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้ถูกเขียนโปรแกรมให้มีความสามารถรอบด้านเหมือนกับสัตว์เลี้ยงที่มีชีวิตจริงโดยใช้เทคโนโลยี AI มาพัฒนาหุ่นยนต์ให้มีฟังก์ชันพิเศษทั้งเดินวิ่งกระโดดตีลังกาได้อย่างรวดเร็วมีระบบประมวลผลในตัวเองและติดตั้งกล้องสแกนสิ่งที่อยู่ตรงหน้าได้แบบเรียลไทม์เคลื่อนไหวได้แบบอิสระแถมพร้อมไปได้ทุกที่เพราะถูกทดสอบมาในทุกสภาพพื้นผิวหุ่นยนต์ตัวนี้ไม่ได้แค่จะนำมาเป็นสัตว์เลี้ยงเท่านั้นนะเพราะในอนาคตผู้คิดค้นจะต่อยอดหุ่นยนต์ตัวนี้ให้สามารถนำไปใช้กู้ภัยหรือช่วยเหลือผู้คนได้แบบรอบด้านหรือเข้าถึงสถานที่อันตรายได้อีกด้วย